สำบายดีทุกคนมื้อนี้เฮามากินข้าวผัดบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วมาเด้อจ้ะข้าวผัดทะเลมื้อนี้งดตำมีกุ้งมีปลาหมึกข้าวผัดทะเลมันเป็นข้าวผัดเค็มๆแบบน้ำทะเลนะพริกน้ำปลาอันนี้น้ำซุปฮ้อนบักกะลาย
ผ็ดทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนน้ำซุปนี่ก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนตัวเองก็ฮ้อนนี่ว่ากินข้าวผัดด้วยเนี่ยถ้ากินหมี่เกาหลีพอดีเลยหายเลยแหละยังแซ่บอยู่สังเกตเหรอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะทุกคนที่เขามากินข้าวผัดน้ำกันนี่ข้าวผัดทะเล